วัสดีครับห่างหายกันไปนานสำหรับเจ้า GR86 คันนี้มีคนคอมเมนต์ถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำภาค 2เมื่อไหร่จะมาพูดต่อนะครับก็ตอบคำถามทุกคนก็ไปทำมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันอู่วินเทจ Power by Tross Midas Window Film ก็หลังจากลดน้ำหนักไปได้พอสมควรละวันก่อนได้ขับรถไปดูโรงงานก็เลยได้ลองเอารถขึ้นตาชั่งดูนะครับปรากฏว่าน้ำหนักจริงรวมน้ำมันประมาณ3 ใน 4ถังอยู่ที่ตัน 265นะครับก็บวกลบแล้วก็ประมาณใกล้เคียงกับที่คำนวณได้เนาะตอนลดน้ำหนักนะครับคันนี้เอาไปขับที่สนามพีระมาแล้วรอบหนึ่งสนุกทุกอย่างนะครับเป็นรถอย่างที่ชอบที่เคยได้รีวิวไปแล้วว่าเป็นรถที่ช่วงล่างดีกว่าเครื่องยนต์ดีกว่ากำลังของรถนะครับมันทำให้ควบคุมอยู่ตลอดเวลาแต่ว่ามันก็อาจจะควบคุมอยู่ไปหน่อยนะฮะก็อยากที่จะได้อะไรซึ่งมันแรงขึ้นกว่านี้นิดนึงเพื่อที่จะได้สนุกมากขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับโดยไม่อันตรายก็พอถึงตรงนี้เนี่ยมันเลยจุดที่จะ DIY ไปได้ละหรือว่า do it yourself เนี่ยมันเลยจุดนั้นไปละทีนี้ต้องไปเริ่มพึ่งช่างเรื่องแรกๆเลยก็คืออยากหาแรงม้าฟรีๆอะไรคือแรงม้าฟรีๆคือการทำให้เครื่องยนต์แรงขึ้นโดยที่ไม่ได้เพิ่มการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับอย่างแรกก็คือเปลี่ยน Catalytic Converter จาก Catalytic Converter เดิมของโรงงานเป็นตัว200เซลล์ High Flow นะครับจาก MagnaFlow นะครับก็รถก็ปูดปาดขึ้นนะเสียงดังขึ้นนิดหน่อยแล้วก็มันไหลลื่นขึ้นรอบปลายเนี่ยจะเห็นได้ชัดที่รอบปลายมันจะรอบเครื่องยนต์จะเร่งขึ้นเร็วกว่าเดิมนิดนึงนะครับเมื่อกี้เป็นการเทสเสียงนะครับว่า Catalytic Converter ที่เปลี่ยนไปเนี่ยเสียงมันดีไหมเป็นยังไงลองไปเทียบกับวิดีโอเก่าดูแล้วกันว่าดีกว่าหรือเปล่าทำงานเสร็จแล้วขับเจ้า86มาก่อนกลับบ้านจะแวะไปจูนซะหน่อยโอ้โหฟังดูบทแรกเฟสแรกของรถคันนี้เนี่ยที่คิดว่าทำเองง่ายๆทำได้เลยไม่ต้องพึ่งช่างเยอะนะทำไปหมดแล้วล่าสุดไปเปลี่ยน Catalytic Converter ให้เป็นสปอร์ตซึ่งก็คือจำนวนเซลล์น้อยลงแต่ก็ยังกันมลภาวะอยู่นะครับมันต้องจูนนิดนึง2สาเหตุคือ1 warning light ขึ้นกับ2เนี่ยเอาไอ้ limitation ที่รถญี่ปุ่นเขาล็อกไว้เนี่ยเอาออกถ้าคนเล่นรถก็รู้แล้วว่าคืออะไรเราไม่พูดดีกว่าก็ไม่ได้ผิดกฎหมายไทยนะที่ไปทำไม่ได้ผิดกฎหมายไทยฉะนั้นก็ทำได้นะครับเดี๋ยวไปที่Tech Design นะครับไปเจอเพื่อที่จะให้เขาจูนรถให้ตอนนี้น้ำมันในรถเนี่ยเติมมาเป็น97ออกเทนของบางจากอยู่แล้วฉะนั้นเราก็จูนได้เลยคือเวลาเขาจูนเนี่ยมันจะมีแมปแบบปรับไป95 97นู่นนี่นั่นมี traction มีอะไรก็ว่ามาเดี๋ยวไปคุยกับที่นั่นอีกทีนึงโอเคไปทีนี้พอทำโฟลว์เสร็จหมดปุ๊บเราไม่ทำแบบผมตัดสินใจว่าจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์ท่อไอเสียหรือการเข้าออกของอากาศอีกแล้วผมก็ไปรีแมปเครื่องยนต์นะครับเป็นการจูนเครื่องนั่นแหละที่เราเข้าใจกันโดยเขาจะใช้อุปกรณ์ของชื่อว่า ECU Tech นะครับเป็นการเสียบตัวอ่านสัญญาณเข้าไปที่เครื่องตัวปลั๊ก OBD ของเครื่องแล้วก็ทำการรีแมปเครื่องยนต์นะครับให้ดึงศักยภาพเครื่องยนต์ออกมาให้มากขึ้นนะครับมาถึงอู่ก็เจอ86ถอดอยู่เต็มไปหมดนะครับก็อู่นี้เขาก็ทำรถหมดแหละแต่ว่าเขาก็จะถนัด86เป็นพิเศษนะเห็นไหมมีอยู่ตรงนู้นอีกคันหนึ่งแล้วก็ซูบารุอะไรประมาณนี้โอเคโดยตัวนี้เนี่ยไปใช้น้ำมันผมจะจูนเพื่อใช้น้ำมัน97ออกเทนเท่านั้นนะครับเพื่อ maximum performance ข้อดีของการใช้ ECU Tech ตัวนี้แล้วก็มันจะมีแอปในมือถือนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นแมป1แมป2ได้ก็เราก็อาจจะทำแมป1เป็นแมปซิ่งแรงๆแมป2เป็นแบบสแตนดาร์ดประหยัดน้ำมันเอาไว้นะครับเสียบ OBD ตรงนี้ก่อนนะ
พอไปรีแมปมาเนี่ยก็ได้แรงม้ามาทั้งหมด224 PS นะครับก็ใกล้ๆ Hot Power แหละแต่เป็นมาตรวัด PS นะฮะซึ่งมากกว่าของเดิมไหมมากกว่าของประมาณ10 กว่า%สำหรับเครื่อง NA ก็ถือว่าสูงเนาะซึ่งก็มากกว่าโรงงานประมาณ10 กว่า%นะครับก็ถือว่าดีนะสำหรับเครื่อง NA ที่ไม่ได้ผ่าเครื่องออกมาทำอะไรแค่รีแมปแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของอากาศนิดหน่อยแล้วเปลี่ยนน้ำมันอันนี้จะมีรูปกราฟเทียบให้ดูระหว่างรถผมกับรถพี่ A ถ้าดูในกราฟเนี้ยก็จะเห็นว่ารถผมแรงกว่ารถพี่ A ประมาณ10 แรงม้านั่นก็เพราะว่าเซตอัพรถเราเหมือนกันทั้งคู่เลยจูนด้วยช่างคนเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดน้ำมัน97เหมือนกันหมดเพียงแต่ว่ารถพี่ A ตอนที่จูนครั้งแรกเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยน Catalytic Converter ให้เป็น High Flow ผมก็เลยอยากลองมันต่างเท่าไหร่ก็จะเห็นว่ามันต่างกันประมาณ10 PS ก็เป็นความรู้ใหม่ว่าโอ้โห Catalytic Converter มันช่วยเยอะเหมือนกันนะ10 PS นะเสร็จเรียบร้อยก็มาลองขับเล่นดูก็เสียงเร้าใจขึ้นนะครับรอบกวาดเร็วขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่าท้ายเนี่ยมันออกไวกว่าเดิมหน่อยนึงอาจจะเพราะมันแรงขึ้นนะพอดีมี Classic Car Track Day อีกแล้วครั้งที่2นะครับก็คราวนี้ก็จะขนรถโปรเจกต์ไปแต่ก่อนจะไป track คราวนี้เนี่ยคราวที่แล้วเราลง track ด้วยการใช้ seat belt ปกติของเดิมโรงงาน3จุดเนาะกับเบาะ bucket seat คราวนี้คิดว่าพัฒนาขึ้นหน่อยก็เลยสั่ง seat belt แบบ6จุดของ OMP มาเปลี่ยนก่อนไป track นะครับสวัสดีครับวันนี้ ก็อยู่บ้านก่อนจะไป track day ได้ของเล่นใหม่มาคือได้ Safety Harness ใหม่มานะครับก็เป็นเบล OMP 6 จุดนะครับตอนนี้ก็เริ่มติดตั้งเนาะแล้วมันก็ต้อง adjust พวกหัวสายพวกนี้เสร็จแล้วดีนะว่า 86 คันนี้มันมีห่วงมาให้เกี่ยวซีทเบลแล้วไม่ต้องเจาะไม่ต้องหารูให้มันนะครับนี่ก็จะเป็นซีทเบลแบบ6จุดนะนี่จุดยึดมันจะอยู่อย่างนี้มีตัวไอ้ห่วงอยู่จริงๆไอ้2สายเนี่ยมันต้องแยกกันอยู่นะแต่ว่าวันนี้เจาะรถไม่ไหวแล้วพอเหอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนไปสนามแข่งให้ช่างเขาแก้ให้ก็มาขับที่ Track Day ก็เติมน้ำมัน97มาเต็มถังก็ลองขับดูก็สนุกดีครับสนุกกว่าเดิมเยอะเนื่องจากว่าไอ้แรงม้าที่เพิ่มขึ้น 10% เนี่ยมันทำให้ข้ามจุดที่บอกว่าช่วงล่าง overpower เครื่องยนต์กลายเป็นเครื่องยนต์เหมาะสมกับช่วงล่างคืออะไรคือแต่ก่อนเนี่ยขับในสนามพีระเนี่ยแทบจะเรียกว่ากดยังไงกดคันเร่งยังไงท้ายมันก็ไม่ปัดสักเท่าไหร่เกือบจะไม่ปัดเลยเพราะว่าผมใส่ล้อ8นิ้วกว้าง9นิ้วครึ่งยางหลังผม245ยางหน้า225มันก็แล้วก็เป็นยางที่เรียกว่า soft compound ฉะนั้นมันเกาะมากนะครับในเครื่องเดิมๆมันกดนี่ท้ายแทบไม่ออกพอเพิ่มแรงม้าขึ้นมาแล้วเนี่ยทำให้เครื่องยนต์มัน lively ขึ้นนะในหลายๆมุมเนี่ยก็เร่งแล้วท้ายมันก็จะออกเลยซึ่งสนุกมากๆนะครับมันกลายเป็นรถกึ่งรถดริฟต์แล้วล่ะเครื่องรถดิฟเครื่องเบาๆนะอย่าไปเทียบกับพวกเครื่องเทอร์โบ 4-500 มาก็ต้องบอกว่าเป็นที่พอใจมากไม่น่าเชื่อว่าแรงม้าเพิ่มขึ้นแค่นี้จะขับสนุกขนาดนี้นะครับก็ปิดโปรเจกต์เฟส 2 ไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ขอ enjoy ขับรถอย่างเดียวละยังไม่ต้องแต่งเยอะก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังดูว่าเราควรจะทำอะไรเพิ่มกับรถอีกนะครับสำหรับ GR86 ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในรถโปรเจกต์คันต่อไปสวัสดีครับ GR86